ขาแรกเซ็นทรัลเวิลด์นี่คือเข้าแถวรอเข้างานไม่สิเข้าแถวรอเข้าร้านนี่เขามาเติมของคนเต็มเลยเย้เข้าแล้วได้เข้าแล้ว ดูตัวไหนก่อนตัวไหนสวยๆมีมิกกี้เมาส์ด้วยนะ นี่คือ New Arrival ไง New Arrival เจอแล้วสกาวแพนด้าเขาบอกว่ามูลค่าเฮ้ยสรุปอันนี้มันสรุปอันเป็นชุดเดียวกันป่ะก็ไม่โตเอาดูดิว่าอันเดียวกันป่ะเขาบอกว่าขายดีไม่ใช่เสร็จแล้วตัวไหนอ่ะไม่อยู่เขาไม่ได้ตั้งโชว์ในนี้แต่อันนี้พาสีพาสเทลเนี่ยอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่แล้วมันก็ตัวไหนอะไรอ่ะนี่ไงชุดนี้ไงเนี่ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ถุงนั่นคืออะไร นี่สปูกี้บีน ถุงเล็กๆเห็นบ้างอยู่ไกลนู่นน่ะ ขนมเหรอไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้คือเฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ดูดิโซเอาแล้วด้วย